วันนี้นะคะเราจะมาอธิบายหัวใจของหมูนะคะ หัวใจของหมูจะมีอยู่4ห้องนะคะ ห้องนี้จะเป็นเอเทรียมขวาส่วนห้องนี้จะเป็นเวนทริเคิลขวาห้องนี้จะเป็นเอเทรียมซ้ายและอันนี้จะเป็นเวนทริเคิลซ้ายนะคะหลอดเลือดนะคะจะมีหลอดเลือดที่ผนังหนาที่สุดคือเอออร์ต้านะคะต่อไปหลอดเลือดนี้นะคะจะเป็นพันโมนารีอาร์เทอรี่ค่ะส่วนหลอดเลือดนี้ก็จะเป็นเวนาคาวาหลอดเลือดนี้จะเป็นพันโมนารีเวนนะคะนี่ค่ะอันนี้นะคะจะเป็นลิ้นหัวใจไบคัสปิดนะคะซึ่งดูได้จากมันจะอยู่ฝั่งหัวใจฝั่งซ้ายนะคะซึ่งมาจากรับเลือดมาจากพันโมนารีเวนนะคะแล้วก็ผ่านช่องเอเทรียมซ้ายแล้วก็ลงมาผ่านลิ้นหัวใจแล้วก็ลงมาที่เวนทริเคิลซ้ายค่ะนี่นะคะจะเป็นลิ้นหัวใจฝั่งขวานะคะซึ่งมี3แฉกเรียกว่าไตรคัสปิดนะคะจะดูได้จากมันมาจากหลอดเลือดซูพิเลียเวนาคาวาแล้วก็อินฟิเลียเวนาคาวานะคะแล้วก็จะผ่านลิ้นหัวใจนี้มาแล้วก็มาที่เวนทริเคิลขวานะคะต่อไปนะคะจะเป็นลิ้นหัวใจที่อยู่กั้นระหว่างเวนทริเคิลซ้ายและหลอดเลือดเอออร์ต้านะคะจะเรียกว่าเอออร์ติกเซมิลูน่าวาลว์นะคะซึ่งจะมีอยู่3แฉกซึ่งกั้นอยู่นั่นแหละค่ะโอเคค่ะไปต่อค่ะต่อไปนะคะจะเป็นลิ้นหัวใจที่กั้นระหว่างเวนทริเคิลขวาและพันโมนารีอาร์เทอรี่นะคะซึ่งเรียกว่าพันโมนารีเซมิลูน่าวาลว์ค่ะซึ่งหัวใจนะคะผนังที่หนาที่สุดจะเป็นเวนทริเคิลซ้ายนะคะเพราะว่าจะใช้ในการบีบเลือดเพื่อไปที่เอออร์ต้าค่ะแล้วก็ส่งไปที่ร่างกายค่ะ